สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอวันนี้ เรามาเตรียมดินเนาะเอาอันเก่าออกนะแล้วก็เอาดินมาผสมกันเตรียมดินไว้เพาะปลูกสาก็บอกว่าฉันก็ดูบ้านอยู่นะเธอจะไปเพาะปลูกผักทำไม เวลาเราไปต่างรัฐอะใครจะรดน้ำผักให้เธอเดี๋ยวมันก็ตาย ฉันกลัวเหรอฉันไม่ได้ปลูกผักนะฉันจะบ้าตาย Yes how mommy honey ถ้าฉันไม่ได้ปลูกผักแล้วฉันจะบ้าตายหุ้ยแตกหุ้ยแตกหุ้ย Yes honey มันแตกระวังนะเนี่ยกระถางแตก broken honey mommy need to throw where that broken บางคนเขาเรียกโป๊กเคนเขาเรียกว่ากระปุดนะทุกคน เราก็งงนะอะไรวะกระปุดโป๊กเคนนะพังนะเขาเรียกว่าโป๊กเคนกระปุดนะเราก็งงอะไรวะกระปุด yes ฮันนี่พูดเถอะนินทาสามีต่อเว้ยนินทาสามีต่อเว้ยนะ พูดถึงคนอื่นเขาก็หาว่านินทาพูดดีๆเขาก็หาว่านินทาแม่งนินทาสามีเนี่ยแหละนะไม่ต้องอะไรหรอกนะเคาะดินออกเอาดินเก็บไว้โอ้ยดินนี้แข็งกระด้างมากไม่เอาทำยังไงวะ ขนาดไม่เอากูยังเคาะใส่ในถัง สรุปว่ากูเอาแล้ว เราก็อยากปลูกเนาะอุ้ยฝนตก5 ขวดแดกดังมึงฝนตก Melina get inside the house ท่านนี้ rain โอ้ยเนาะพายุก็เข้าไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะพายุเข้าไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆเว้ยมาดินตากฝนไว้นะมันจะได้ฉ่ำมันจะได้ชุ่มมันจะได้สมบูรณ์ โอ้ยฝนตกอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดีนะไม่พาลูกออกไปเดินนอกบ้านสามีบอกเธอจะพาลูกไปเดินนอกบ้านบ่อยนักนะทีแรกบอกให้เราพาลูกออกไปเดินเห็นเฮลิคอปเตอร์ยัดชันนี้เฮลิคอปเตอร์มันบินนะทุกคนบินแบบ crazy มากอะแกก็บอกว่าเธออย่าพาลูกออกไปเดินบ่อยนะช่วงเนี้ยเฮลิคอปเตอร์มันบินบ่อยมากเลยฉันไม่ไว้ใจเพื่อนวะโทรมาไม่ให้ออกไปทำงานก็ไม่ให้ออกโทรมาก็ไม่ให้ออกไปแกเป็นห่วงมันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วอ่ะมันแก้ไขไม่ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สังเกตว่าเฮลิคอปเตอร์มันบินว่อนเนาะแล้วเราพาลูกออกไปอย่างเงี้ยถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมามันก็แก้ไขไม่ได้แล้วแกก็เลยโทรมากันไว้ก่อนตอนนี้แกก็ยังอยู่ในสายอยู่นะเราก็เลยถ่ายคลิปจากโกโปรเพราะว่าแกกลัวเราออกไปไงฝนตกแรงมากเลยทุกคนลูกแหบลงเฮ้ยเมลิน่า get inside อันนี้ก็สารแหน่เก็บไว้ได้นะเดี๋ยวพอนั่นเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่เดี๋ยวมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่มันไม่ตายนะเนี่ยนะมันไม่ตายพอหน้าซัมเมอร์ปุ๊บนี่มันโดนน้ำโดนอะไรนะโดนแดดมันก็จะขึ้นมาใหม่เนี่ยในตัวสารแหน่นี่แหละนะดินก็เตรียมไว้ก็เพาะเฉพาะตัวที่มันโตไวแล้วกินทันเนาะ2-3 เดือนก็ไม่รู้พระเอกจะได้งานตอนไหนจะพาไปดูตอนไหนแกบอกว่าทำงานสักแป๊บหนึ่งก่อนทำงานสักพักหนึ่งก่อนช่วงนี้ออเดอร์เยอะเดี๋ยวจะพาไปต่างรัฐ
ก็ดูว่าแกจะพาไปรัดไหนบอกไม่ได้เลยช่วงนี้พระเอกเปลี่ยนใจไวงานสมัครตรงไหนได้ก็ไปตรงรัดนั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไม่มีงานก็ไม่มีเงินดินก็ปีที่แล้วซื้อไว้เนาะปลูกผักใส่กระถางก็ยังเก็บได้อยู่นะยังได้อยู่ยังเพาะได้อยู่แล้วก็จะหาอะไรมาคุมไว้นะถ้าไม่หาอะไรคุมไว้แมวพ่อแม่พี่น้องแมวเขาคิดว่าไอ้นี่ให้เขาก็ขึ้นมาขี้มาเยี่ยวมาฉี่เดี๋ยวนี้มันก็จะถมดินให้เสร็จเรียบร้อยเลยเดี๋ยวหาผ้ากันไว้นี่แหละนะถ้าไม่เอาอะไรปิดไว้โอ้ยนะคนรักแมวแต่ไม่ดูแลแมวตัวเองพูดอะไรไปก็ไม่ค่อยได้ที่นี่เขารักแมวกันแล้วก็ได้แต่ปกป้องทรัพย์สินของเราเดี๋ยวผักนี้จะเอาเข้าไปในบ้านไปวางไว้ริมหน้าต่างให้มันโดนแดดเนี่ยค่ะอิฐถมไว้นี่ก็เดะมันเป็นกองแล้วก็เอาไปทิ้งกอยเอาไปทิ้งขยะยะชันเนี้ยเดี๋ยว get inside อันเนี้ยแต่ก่อนปลูกหญ้านะมันไม่ขึ้นเสียดายเงินมาก600-700 เหรียญซื้อดินมาถมซื้อดินมาถมซื้อหญ้ามาปลูกซุปปุ๋ยอะไรมาโอ้สายยางมากกว่า700-800อีกทุกคนมากกว่านั้นอีกมันไม่ขึ้นเสียดายมากเลยทำให้เขาฟรีๆผัวก็อยากให้เมียได้มีที่นั่งในสวนหลังบ้านแต่พอทำไปแล้วมันไม่ขึ้นไงฮะโอเคอีหลายไปเหยียบขาดตีปากแตกเด้อเนี่ยเห็นไหมขาดนี่ไหมวิ่งกับระวังเลยเด้อไอแมงมุมมันสิตอดดากอะเด้อมีแต่แมงมุมมีพิษเด้อเนี่ยแมงมุมไอตัวดำนะแมงมุมพิษนะsay bye to everyone bye see you next video thank you for subscribe comment and support us bye bye พอกันไหมสคริปต์หน้าเด้อ